มาดูข้อที่4ตัวอย่างข้อที่4อันนี้ก็จะชัดเจนขึ้นมาว่าถ้ามีวัตถุประสงค์หลายข้อนะคะให้เขียนเรียงลำดับวัตถุประสงค์ไหนทำก่อนเอามาก่อนวัตถุประสงค์ไหนทำต่อมาเขียนต่อมาวัตถุประสงค์ไหนทำสุดท้ายเอาไว้สุดท้ายแล้วเขาก็แนะนำอีกนะฝรั่งเขาก็บอกว่าถ้าเราเขียนวัตถุประสงค์ในการวิจัยที่ใช้สถิติแบบเชิงบรรยาย descriptive statistics เนี่ยเอาไว้ก่อนตั้งเป็นวัตถุประสงค์แรกก่อนส่วนสถิติอ้างอิงนะคะพวกความสัมพันธ์พวกความเปรียบเทียบความแตกต่างพวกนี้พวก correlation พวกดูความแตกต่างให้เอาไว้ทีหลังนะคะเรามาดูข้อ4 The purposes of this research and development were วัตถุประสงค์ของงานวิจัยและพัฒนานะคะ research and development เขาไม่ได้วิจัยหาผลเฉยๆนะเขาพัฒนาด้วยเขามีการพัฒนา were นะคะแสดงว่ามีหลายวัตถุประสงค์นะคะ purpose เติม s were one นะคะวงเล็บ1นะคะ to analyze เพื่อวิเคราะห์เขาทำการวิเคราะห์เขาก็เลยใช้คำว่า analyze situations สถานการณ์ and participation ความร่วมมือ in the patient safety management ในการจัดการความปลอดภัยของผู้ป่วย management การจัดการ safety ความปลอดภัย patient คนไข้ of a medication administration system นะของระบบการบริหารยาที่นี่คำเนี่ยมันเป็นศัพท์เฉพาะแล้วก็เป็นที่เฉพาะในงานวิจัยเรื่องนี้แล้วยาวเกือบ1 บรรทัดเนี่ยเขาก็เลยใส่ตัวย่อนะคะใส่ตัวย่อ PSM แล้วก็ขีด MAS เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ถ้าเผื่อจะกล่าวถึงคำนี้อีกครั้งหนึ่งพอจบวัตถุประสงค์ข้อที่1ปั๊บเขาก็คอมมาแล้วก็2นะคะใส่หมายเลขขึ้นมา to develop the PSM MAS เพื่อพัฒนาระบบเนี้ยแล้วก็คอมมา and 3 to evaluate the PSM MAS เพื่อประเมินคือวิเคราะห์สถานการณ์เสร็จนะคะวิเคราะห์ความร่วมมือของระบบเดิมเสร็จเขาก็ทำการพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาพอพัฒนาเสร็จเอาไปใช้ก็ต้องมีการประเมินว่าระบบนี้โอเคไหมที่พัฒนามาใหม่ดีกว่าเก่าหรือเปล่าไม่ใช่พัฒนาขึ้นมาแล้วอันเก่าของเขาดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราวิจัยสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยดีกว่าเดิมนะคะก็โดยทำการประเมินอันนี้ก็เป็นวิธีเขียนนะคะ3ข้อนะคะ3ข้อใส่หมายเลขเป็นข้อไปแล้วก็จะสะดวกตอนที่เราไปดำเนินการวิจัยตอนที่เราเขียนผลการวิจัยข้อ5 The purpose of this descriptive research were วัตถุประสงค์ของการวิจัยเชิงพรรณนาครั้งนี้นะคะ this ครั้งนี้ were คืออะไร to analyze organizational commitment เพื่อวิเคราะห์ organizational commitment organization ก็คือองค์กร commitment ก็คือการที่เราสัญญาให้คำมั่นกับองค์กรว่าเราจะทำอย่างนี้ทำไหมวิเคราะห์อันที่2นะคะ to study the relationship เพื่อหาความสัมพันธ์ between ระหว่างอะไรเขามีตัวแปรย่อยอยู่ในนี้3ตัวแปร a personal factor อันนี้เป็นอันหนึ่งอันที่2 ethical work climate in nursing department อันนี้ก็เป็น1ชุดตัวแปรแล้วก็
อีกตัวหนึ่งก็คือ organizational commitment ก็คือตัวแปรตัวที่สองเพราะฉะนั้นเพื่อให้มีความเข้าใจง่ายๆเราก็เลยคนเนี้ยคนเจ้าของเรื่องเขาก็เลยใส่ A1 นะคะคือ personal factors ตัวแปรในที่เขาจะศึกษาที่หนึ่ง A2 ก็คือ ethical work climate นะคะสองอันนี้เขาจะเอามาสัมพันธ์กับ organizational commitment ซึ่งจะไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สามนะคะข้อที่สามเขาทำอะไร to identify เพื่อที่จะแยกแยะ predictors ตัวแปรที่พยากรณ์นะตัวแปรพยากรณ์ of organizational commitment นะคะของตัวแปรตัว B เนี่ยของการที่เราให้คำมั่นสัญญากับองค์กรว่าเราจะทำโน่นทำนี่เนี่ยของ professional nurses ของพยาบาล at hospital ที่โรงพยาบาล under the jurisdiction of Ministry of Defense นะคะของทหารเขานะคะอันนี้ก็ต้องสังเกตนะคะต้องสังเกตการแสดงวัตถุประสงค์แบบศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรให้เขียนตัวแปรต้น independent variable ก่อนตัวแปรตามเสมอนะอันนี้เป็นเรียกว่ากฎเกณฑ์ที่เขาทำกันเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกของคนอ่านหากมีตัวแปรแต่ละชุดมากกว่า1ตัวกล่าวคือศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปร3ขึ้นไปก็ให้ใส่อักษรกำกับนะอย่างตัวอย่างที่ทำให้ดูที่แสดงให้ท่านดูเนี่ยว่า A1 A2 นี่คือตัวแปรต้นส่วน B นะคะเป็นตัวแปรตามเพราะฉะนั้นเวลาคนอ่านเขาก็จะเข้าใจง่ายนะคะแล้วถ้าเราเขียนแล้วเรามีกฎมีเกณฑ์คนอ่านเขาก็รู้เรื่องรู้วิธีการเขียนรู้กฎรู้เกณฑ์เขาก็เข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นจากที่เขียนแบบนี้คืออะไรก็คือครั้งที่1ศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปร A1 กับตัวแปร B ครั้งที่2ศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปร A2 กับตัวแปร B อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะให้ท่านที่จะศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรว่าวิธีเขียนเขาก็มีวิธีเขียนมาดูต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่6 The purposes of this study were นะคะวัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้คืออะไร to determine นะคะเพื่อที่จะ determine ตัดสินนะคะตัดสินอะไร patient expectation ความคาดหวังของคนไข้ of nursing service quality ของการพยาบาลคุณภาพการบริการการพยาบาลคุณภาพนะคะไม่ได้ศึกษาเฉยๆแล้ว determine เลยบอกเลยว่าคุณภาพเป็นยังไง and nurse กับพยาบาล nurse administrator ผู้บริหารพยาบาล and nurse educator และนักศึกษาการพยาบาลนักการศึกษานะไม่ใช่นักศึกษาหรือนักเรียนนะหมายถึงพวกอาจารย์พยาบาลนั่นเอง perceptions of patient expectation ตามการรับรู้ของคนไข้ตามการรับรู้การคาดหวังของคนไข้อันนี้เรานะคะไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องได้ไปโรงพยาบาลกันทุกคนเพราะมันเป็นธรรมชาติที่คนเราจะต้องเจ็บนะคะจะต้องป่วยเพราะฉะนั้นเราไปเราก็คาดหวังว่าแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านจะดูแลเราอย่างดีทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์นะคะคำพูดโดยเฉพาะคำพูดกิริยาท่าทางที่แสดงต่อคนไข้ณปัจจุบันเนี่ยคุณหมอ
นะคะคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาพัฒนาขึ้นเยอะนะดิฉันว่าตามที่ดิฉันได้ไปโรงพยาบาลมาเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะน่ารักมากแล้วเราเนี่ยไปเนี่ยเราสัมผัสได้เลยนะคะว่าเขาอ่อนโยนนะคะเขามีเมตตาต่อคนไข้นะคะไม่ว่าคนไข้คนนั้นจะแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงก็ตามมานะคะเขาก็ให้การดูแลให้การบริการซึ่งแม้ประทับใจนะคะดิฉันก็ประทับใจในการพัฒนาในการเปลี่ยนแปลงของทีมที่ให้บริการสุขภาพนี้คนไข้ไปก็คาดหวังนะคะว่าจะได้รับการบริการแบบนี้แล้วทุกแห่งเป็นอย่างนี้ไหมก็ต้องมีการศึกษานะคะคนไข้อาจจะพูดดิฉันอาจจะพูดแต่เพื่อให้ชัดเจนนะคะว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆก็ต้องทำวิจัยเอาละได้ข้อ A เสร็จนะคะมาข้อ B นะคะ to ascertain นะคะเพื่อให้แน่ใจนะคะเพื่อให้ได้อะไรล่ะ whether there are differences นะคะมีอะไรมีความแตกต่าง differences เป็นคำนามนะคะ CE เป็นคำนาม difference ลงท้ายด้วย CE เป็นคำนาม between ระหว่าง patient expectations of nursing service quality เพื่อที่จะดูว่านะเพื่อที่จะศึกษาว่ามีความแตกต่างไหมระหว่างสิ่งที่คนไข้คาดหวังนะคะคาดหวังในคุณภาพการบริการการพยาบาลเนี่ยการพยาบาลผู้บริหารแล้วก็อาจารย์พยาบาลข้อ4นะคะข้อ4 to determine นะคะ determine ตัดสินเลยตัดสินอะไร the extent to which มากน้อยแค่ไหนนะคะมากน้อยแค่ไหน to which patient nurses nurse administration and nurse educator may be distinguished from one another กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เขาไปศึกษาเนี่ยตั้งแต่คนไข้พยาบาลผู้บริหารอาจารย์พยาบาลเนี่ย may be distinguished อาจจะแตกต่าง from one another จากกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่ง on the basis of 5 dimensions of nursing service quality ในประเด็นในมิติ5มิติของคุณภาพการบริการการพยาบาลมีความแตกต่างไหมแตกต่างมากน้อยแค่ไหน and นะคะสุดท้าย and to examine เพื่อนะคะเพื่อตรวจ the validity and reliability of the modify ตรวจสอบความตรงและคุณภาพของ serve call นะคะอันนี้ก็เป็นชื่อย่อของเขาถ้าเราเห็นตัวใหญ่เขียนแบบนี้นะคะ SERVQUAL เนี่ยให้รู้เลยว่าเป็นชื่อเฉพาะนะคะเป็นชื่อเฉพาะ instrument นะคะหาความตรงและความเชื่อมั่นของ serve call instrument ที่เขาได้ปรับปรุงได้ดัดแปลงขึ้นมาใช้ในการวิจัยครั้งนี้ล่ะทีนี้ท่านอาจจะเห็นว่าเขาใช้คอมมาเขาใช้เซมิโคลอนถ้าเราสังเกตดูนะคะก็จะเห็นว่าเขาใช้เซมิโคลอนขั้นระหว่างวัตถุประสงค์ใหญ่แต่เนื่องจากว่าในนี้เนี่ยมีตัวแปรย่อยเช่น patient nurses nurse administrator and nurse educator เขาใช้คอมมาในการขั้นเพราะนั้นเขาก็เลยต้องยกระดับขึ้นอีกนิดนึงโดยใช้เซมิโคลอนเพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างชัดเจนว่าข้อใหญ่กับข้อมูลย่อยนะคะไม่อย่างนั้นคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญในการใช้ภาษาก็อาจจะงงได้โอเคเราก็จบข้อที่1นะคะการเขียนวัตถุประสงค์ข้อที่1ลงไปนะคะ